ผู้ชมดูเรื่องฝนฟ้ากันหน่อยค่ะในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้มีฝนฟ้าคะนองระดับที่ว่าเครื่องบินลำนึงเนี่ยไม่กล้าที่จะเอาเครื่องลงเพราะว่าตอนนั้นเกิดพายุงวงช้างขึ้นมาค่ะโอ้โหถ้าเจอแบบนี้เป็นใครก็หวั่นใจแล้วนี่คือบนฟ้าเลยอ่ะคุณผู้ชมถ่ายจากอะไรถ่ายจากฮอเหรอพี่กิ๊งใช่ค่ะพี่บอลพัดอยู่แบบนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลไม้ขาวอำเภอถลางของจังหวัดภูเก็ตค่ะคลิปนี้คุณธงชัยมนตรีอายุ38 ปีโพสต์ไว้บอกว่า